บ้านนี้อาตั้งชื่อว่าบ้านชนใช่ไหมบ้านสายชนบ้านสายชนบ้านสายชนเพราะว่าอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็สายชนก็คือมันมาเหมือนสายน้ำด้วยบริบทของบ้านมันอยู่ติดกับน้ำด้วยเนาะเจ้าของบ้านล่าสุดเขาก็ชอบนะอันนี้ออกนอกเรื่องนิดนึงบ้านสายชนสำหรับเขาคือเวลาเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เราก็รู้สึกแฮปปี้มีความสุขแล้วก็จัดสังสรรค์ปาร์ตี้ตลอดเวลาคำว่าสายชนของเขาก็คือแบบชนแก้วชนแก้วสายชนมันก็เป็นบริบทที่แบบดีแล้วคือจากสายชอช้างลอลิงเป็นชอช้างนอนหนูชอช้างนอนหนูสายชนเดี๋ยวชวนอาร์ตมานั่งคุยนิดนึงฮะถ้าให้ย้อนกลับไปวันแรกที่อาร์ตได้มาดูไซต์ครับความรู้สึกแรกที่มีต่อไซต์กับคอนเทกต์โดยรวมนี่เป็นยังไงบ้างครับคือจริงก็ประทับใจนะตั้งแต่แรกเลยตอนเข้าหมู่บ้านมาเนื่องจากหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านปิดเนาะแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บมันก็จะได้ความสงบมันจะต่างจากหลายๆแปลงที่ดินติดกับถนนสาธารณะที่สำคัญคือจุดที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยถ้ามองไปฝั่งด้านเนี่ยครับก็จะเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆเวิร์กอ่าวมีสะพานแล้วก็มองไปก็จะเห็นพวกตัวเมืองอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งถ้าขึ้นไปดูข้างบนอาจจะเห็นตอนกลางคืนก็จะเห็นความสวยในบริบทที่บางครั้งในพื้นที่ทะเลอ่ะไม่มีตอนพระอาทิตย์ตกดินเป็นฝั่งทิศตะวันตกเห็นพระอาทิตย์ตกดินตลอดเวลาแล้วก็อีกฝั่งนึงเห็นว่าเป็นวิวภูเขาด้วยอีกฝั่งด้านหน้าบ้านเลยที่ติดฝั่งหน้าถนนพอขึ้นไปอยู่ด้านบนปุ๊บก็จะเห็นวิวภูเขามันก็เลยเหมือนได้บริบทของความเป็นส่วนตัวในแง่เชิงพื้นที่ในแง่เชิงวิวก็ได้ทั้งทะเลแล้วก็ภูเขาคือจริงๆถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปคนที่คุ้นเคยกับงานของ AAD ถ้าเป็นในกรุงเทพเลยก็จะแบบมินิมอลโมเดิร์นแบบเชียวๆนะเส้นสายชัดๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้ก็จะมีความเป็นโมเดิร์นทรอปิคอลเข้ามาถูกต้องเลยครับเนื่องจากบริบทมันเป็นพื้นที่เปิดโล่งแล้วที่ดินเรามีพื้นที่พอสมควรเราต้องการเรื่องของการบังแดดบังฝนได้ดีเพราะติดทะเลเนาะแล้วก็อยู่ภาคตะวันออกด้วยมีมรสุมเขาตลอดแล้วก็แสงแดดแรงก็เลยคิดว่ารูปแบบที่น่าจะเหมาะสมสำหรับบ้านหลังนี้น่าจะเป็นโมเดิร์นทรอปิคอลจริงๆนอกจากการที่เราอยากจะให้เจ้าของเนี่ยเขาสามารถเห็นวิวได้เต็มที่แล้วแต่ว่าก็ต้องคิดถึงการดูแลรักษาด้วยเนาะใช่ใช่โอเคฮะเดี๋ยวจะให้อาร์ตลองพาไปดูหน้าบ้านทางฝั่งที่ติดทะเลก่อนนะเดี๋ยวดูว่าดีไซน์ภายนอกเป็นยังไงได้เลยตอนนี้ก็ให้อาร์ตพามาดูหน้าบ้านแต่เราเรียกว่าเป็นหน้าบ้านฝั่งทะเลแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆบ้านนี้ก็คือเหมือนมีหน้าบ้าน2ฝั่งเลยด้านนี้จะไม่เห็นตัวฟาซาดเท่าไหร่เราเน้นวิวการมองวิวเป็นหลักดังนั้นวัสดุส่วนใหญ่ในด้านนี้ก็จะเป็นกระจกเปิดโล่งทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีเรื่องของการยื่นแมสอาคารชายคาจริงๆจุดเด่นอันหนึ่งถ้าสมมติเราเดินหน้าหาดมองขึ้นไปปุ๊บจะเห็นเป็นก้อนอาคารละซ้อนเหลื่อมกันไปเหลื่อมกันมามันไม่ใช่เรื่องของงานดีไซน์ให้ดูหวานะมันจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันก้อนแต่ละก้อนเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันของมันอยู่เช่นก้อนสระว่ายน้ำก้อนระเบียงภายนอกก้อนห้องนอนด้านบนทุกก้อนเนี่ยทำหน้าที่ยื่นเข้าหรือหุบออกเพื่อให้เกิดเงาเพราะว่าฝั่งด้านนี้ที่เรายืนอยู่กันตอนนี้จะเห็นว่าพื้นที่ริมหาดแดดมันแรงมากดังนั้นการที่เรามีบ้านที่ใช้กระจกบานใหญ่ๆปริมาณเยอะๆปัญหาก็คือมันจะจบด้วยการปิดม่านทำยังไงที่ต้องเปิดม่านแล้วแดดไม่เข้าแล้วลมต้องเข้าถ้าปิดม่านเนี่ยเราเสียทั้งวิวเสียทั้งลมบรรยากาศมันไม่ได้ละเราก็เลยเลือกวิธีการแก้ปัญหาด้วยการใช้ฟอร์มของอาคารเข้ามาช่วยยื่นชายคายื่นก้อนแมสของอาคารถ้าเราดูหลังคาด้านบนสุดเลยมีบอกเหมือนกันว่ามันยื่นมาเยอะมากเหมือนกันนะรวมกับ8 เมตรเลยจริงๆโครงสร้างมันเป็นยังไงฮะจริงๆตัวนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์อันนึงเลยเหมือนกันตัวเสาอาคารเนี่ยมันหดเข้าไปอยู่ด้านในนะครับก้อนชั้น3เนี่ยจะเป็นก้อนห้องนอนประมาณ4 เมตรเนี่ยที่มันลอยอยู่กลางอากาศแล้วไม่มีเสาเลยเพราะว่าไม่อยากให้เสาอาคารเนี่ยไปขวางมุมกระจกเพราะว่าวิวฝั่งด้านเนี้ย
มันเป็นเวิร์กน้ำเลยแล้วก็ตอนกลางคืนก็จะเห็นซิตี้วิวเปิดไฟสวยก็ไม่อยากให้อะไรมาขวางเราก็เลยใช้เชิงวิศวกรรมเข้ามาช่วยแต่คราวนี้พอมันเป็นก้อนกระจกที่เปิดมุมขนาดนั้นเนี่ยย้อนกลับไปที่ปัญหาเดิมไม่อยากใช้ม่านแต่พอเนี่ยมันอยู่ชั้นบนสุดมันไม่มีแมสของฟังก์ชันหรือก้อนอาคารข้างบนทับอยู่มันก็เลยจะโดนแดดเต็มๆวิธีแก้ปัญหาก็เลยใช้วิธีการทำชายคายื่นออนท็อปออกไป4 เมตรจากก้อนนี้มันก็เลยรวมแล้วประมาณเกือบ8 เมตรจากโครงสร้างเสาครับซึ่งก็ต้องใช้เป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นโครงทัสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นโครงทัสตัวอาคารเนี่ยถ้ายื่น4 เมตรด้วยระบบโครงสร้างอันนี้ก็ปกติเราก็ทำกันเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตัว8 เมตรมันคือส่วนของหลังคาโชคดีพอมันเป็นหลังคาเนี่ยมันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากนะแต่คนขึ้นไปยืนเซอร์วิสได้นะติดแผงโซลาร์เซลล์อะไรได้ตามปกติแต่ว่าตัวโครงสร้างเราก็จะใช้โครงสร้างถัดเหล็กแล้วก็ใช้วิธีการรีดสโลปให้บางถ้ามองจากมุมเนี้ยแกจะไม่เห็นสโลปหลังคาเลยคือนึกว่าเหมือนเป็นแบนๆเรียบๆเลยใช่แต่จริงๆมันมีโครงสร้างหลังคาเนี่ยซ่อนอยู่ด้านในแต่ในองศาที่ไม่ให้ทุกคนมองเห็นครับซึ่งมันก็เลยนำมาซึ่งฟอร์มที่เราจะเห็นว่ามันยื่นออกมาเยอะมากแล้วก็เหมือนมันลอยอยู่เลยใช่แล้วก็รูปด้านฝั่งนี้มันก็จะมีลักษณะเหมือนมิติของแมสที่หุบเข้ายื่นออกอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็อย่างนึงคือเรื่องของการใช้ฝ้าที่เป็นไม้ที่เรารู้สึกมันสวยดีนะแล้วมันก็ให้ฟีลลิ่งธรรมชาติความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยในคอนเซปต์แรกหลังเนี้ยมันจะเป็นบ้านพักกึ่งบ้านพักต่างอากาศที่อยู่ประจำจนถึงเกษียณมันเลยต้องเหมือนให้มันดูท็อปิคอลนิดนึงแล้วก็วัสดุที่เรามาใช้เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเป็นไม้ดีกว่าแล้วเจ้าของบ้านชอบไม้สักอยู่แล้วด้วยครับซึ่งจริงๆในเรื่องของการดูแลรักษาไม้พอมันอยู่ข้างนอกแต่พอเป็นฝ้ามันก็ยังอยู่ในระนาบที่โอเคอยู่ใช่ไหมใช่เพราะว่าถ้าดูจากองศาของแดดตัวฝ้าเนี่ยจะแทบไม่โดนแดดเลยอยู่แล้วแล้วก็น้ำฝนตรงขอบดีเทลต่างๆเราก็จะมีร่องหยดน้ำเป็นปีกลงมาถ้าสมมติดูจากข้างบนขอบชายคาหรือพื้นใต้อาคารจะเห็นว่ามีเพจลงมาประมาณนิ้วหนึ่งเวลาน้ำฝนไหลมาปุ๊บมันก็จะเป็นดีเทลให้น้ำหยดลงมาอันนี้ก็ดีเทลสำคัญเป็นดีเทลที่ไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับเข้าไปตัวฝ้าอันนี้ก็ช่วยยืดการดูแลรักษาของไม้ได้อย่างดีครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้อาร์ตพาไปดูหน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งบ้างเป็นฝั่งที่เวลาขับรถเข้ามาตามทางหมู่บ้านปกตินะแล้วก็จอดรถฝั่งนั้นนะครับได้โอเคครับโอเคครับตอนนี้อันก็พามาดูหน้าบ้านของอีกฝั่งนึงนะครับซึ่งเป็นฝั่งติดถนนนะแล้วก็เมื่อกี้เราได้เห็นฝั่งทะเลไปแล้วซึ่งก็จะมีความแบบโปร่งๆแต่ว่าพอมาถึงฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีความแบบทึบอิเลเมนต์ของภาษามันยังเป็นภาษาเดียวกันอยู่เนาะถ้าแกสังเกตก็จะเห็นฝ้าที่ยื่นชายคายาวก็เป็นฝ้าไม้สักหลักการเดียวกันเพียงแต่ว่าจุดที่แตกต่างที่ชัดเจนที่แกบอกเมื่อสักครู่ถูกเลยก็คือด้านริมหาดจะเห็นเป็นกระจกเยอะส่วนด้านเนี้ยจะเห็นเป็นเส้นระแนงอลูมิเนียมลายไม้เพราะว่าฟังก์ชันทั้ง2ด้านมันไม่เหมือนกันฝั่งนี้ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงเพราะว่ามองไปรอบๆก็จะเห็นเพื่อนบ้านเนาะแล้วก็เป็นถนนแล้วก็วัสดุที่ใช้นอกจากตัวไม้ฝ้าไม้แล้วก็ระแนงอลูมิเนียมแล้วก็ในพาร์ทชั้น1ผนังทั้งหมดเนี่ยเราก็จะหุ้มด้วยหินภูเขาเพื่อสร้างบรรยากาศที่ให้มีความท็อปิคอลมากขึ้นแล้วก็เนื่องจากบ้านหลังเนี้ยสเกลมันเกือบ 2,000 ตารางเมตรเนาะแล้วมันอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะพอสเกลมันใหญ่มากๆเราอยากจะพยายามทอนสเกลจากบ้านที่ดูเป็น3ชั้นเหลือ2ชั้นเราเลยพยายามเอาวัสดุ1ที่ชั้น1เนี่ยเป็นหินภูเขาเพื่อให้คนเนี่ยไปโฟกัสชั้น2และชั้น3ที่อยู่ด้านบนที่เป็นวัสดุที่เสมือนไม้มันก็จะช่วยเรื่องความรู้สึกกับหลอกสายตานิดนึงแทนที่จะใช้วัสดุเดียวกันทั้ง3ชั้นเลยมันก็จะเดี๋ยวมันจะเห็นเป็นตึก3ชั้นครับแล้วก็จริงๆอย่างส่วนของสเกลเมื่อกี้อย่างที่อาร์ตบอกเราก็รู้สึกว่ามันมีความแบบสูงโปร่งพอสมควรเลยนะซึ่งจริงๆส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการที่ดีไซน์เป็นแบบแรงแนวตั้งด้วยใช่ใช่เป็นเรื่องของสัดส่วนอีกอันหนึ่งที่แก๊ปสังเกตได้ก็คือเรื่องของแลนด์สเคปแล้วก็ต้นไม้เนื่องจากบ้านพอมันมีขนาดใหญ่มากเนี่ยถ้าเราโชว์วัสดุเหล่านี้ทั้งหมดจนเกินไปบ้านมันจะดูเป็นตึกเราก็พยายามทอนสเกลด้วยการใช้พื้นที่สีเขียวใช้ความสูงของต้นไม้ใช้ความกว้างของพุ่มไม้เนี่ยมาเป็นตัวทอนสเกลให้กำแพงเนี่ยจากเดิมที่เป็นกำแพงหินใหญ่ๆเริ่มเหลือพื้นที่กำแพงน้อยลงมองทะลุฝ้าระแนงไปฝ้าระแนงแทนที่เราจะปิดทั้งหมดเรามีบางพาร์ทที่เปิดออก
ก็จะทำให้เห็นต้นไม้ที่ทะลุจากชั้น1เนี่ยทะลุขึ้นไปที่ชั้นบนหรือฝั่งด้านนู้นก็จะเห็นเป็นกระบะต้นไม้ที่ลอยอยู่ชั้น2คือส่วนที่เปิดเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่มันไม่ได้ต้องการความเป็นส่วนตัวมากใช่ครับแล้วเปิดไปก็วัตถุประสงค์คืออยากให้เพื่อนบ้านเห็นต้นไม้อย่างคอนเซ็ปต์ที่เราเคยบอกแก๊ปในบ้านหลายๆหลังของเราก็คือเราอยากแชร์พื้นที่สีเขียวเราเชื่อว่าเจ้าของบ้านและชุมชนโดยรอบมันควรจะได้ประโยชน์ร่วมกันหลังเนี้ยเราก็แชร์พื้นที่สีเขียวแล้วก็ในแนวทางการใส่ต้นไม้ของอาร์ตเนี่ยมันก็เป็นต้นไม้ที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนโอเวอร์สเกลประมาณนึงแต่ว่ามันก็ไปด้วยกันกับสเกลของบ้านใช่อย่างพาร์ทเนี้ยเราก็อยากให้มันเป็นเหมือนฟีเจอร์ต้นไม้ที่เป็นต้นประธานต้นใหญ่ๆเพื่อทอนสเกลกับบ้านหลังใหญ่อีกอันนึงถ้าเรามองดีๆจะเห็นภาพเราถมดินขึ้นมาที่ระดับรั้วเพราะไม่งั้นน่ะต้นไม้จะจมปกติต้นไม้เนี่ยหรือพุ่มไม้เนี่ยเราจะปลูกที่ระดับข้างล่างแต่ถ้าปลูกอย่างนั้นปุ๊บมันจะจมเลยคนที่ใช้ถนนส่วนกลางเนี่ยจะมองไม่เห็นยอดพุ่มไม้จะเห็นแค่ลำต้นกับยอดต้นไม้ด้านบนเราเลยดันดินทั้งหมดเนี่ยสูงขึ้นมาแล้วเห็นเป็นพุ่มไม้ที่เป็นพืชคลุมดินก่อนที่จะยกต้นไม้สูงขึ้นมันก็จะทำให้สเกลต้นไม้ดูอลังการขึ้นกว่าเดิมจริงๆก็ถือว่าเป็นดีเทลเล็กๆแต่ว่ามันมีส่วนช่วยเรื่องการรับรู้เยอะเลยใช่ทีนี้ถ้าเกิดอยากลงดีเทลของตัวระแนงอลูมิเนียมนิดนึงครับการเลือกระแนงอลูมิเนียมก็สำคัญเหมือนกันจริงๆเป็นหัวใจหลักของบ้านหลังนี้เลยด้วยซ้ำตอนขับรถมาปุ๊บเราจะเห็นระแนงเป็นเหมือนฟีเจอร์ของ material ที่ใช้หุ้มอาคารทั้งหมดวัสดุที่เราใช้ก็เป็นอลูมิเนียมแต่ว่ามีการพิมพ์ลายไม้นะเพื่อให้มันกลืนกับฝ้าไม้สักเนาะที่เราใช้อลูมิเนียมเพราะว่ามันดูแลรักษาง่ายแล้วก็ในแง่ของการดูดซับความร้อนสามารถดูดซับความร้อนได้ดีอาร์ตก็เลือกมาเป็นอลูมิเนียมที่มันค่อนข้างจะแบบสลิมมากๆเลยนะแล้วก็มีการเว้นระยะห่างระหว่างซี่ระแนงแต่ว่าค่อนข้างจะเล็กด้วยถ้าดูจากตัวรั้วเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยกับระยะช่องว่างเนี่ยมันจะเท่ากันพอดีแต่จริงๆแล้วความหนาเนี่ยมันจะมากกว่าด้านหน้าเนี่ยประมาณ2เท่าเพื่อที่ว่าเวลาเรามองแบบเอียงเนี่ยมันจะได้ดูทึบแต่ถ้าหลายๆที่เวลาเราทำเนี่ยช่องตัวเนี้ยสัดส่วนมันคนละสัดส่วนหรือไม่เหมาะสมกันอ่ะบางครั้งเราจะดูฟาซาดแล้วโปร่งเลยมองทะลุไปหมดเลยนะใช่มีแล้วเหมือนไม่มีฟาซาดความ privacy ก็ไม่ได้ทึบมากไปก็ไม่ดีข้างนอกอาจจะมองแล้วรู้สึกว่าทึบแต่แน่นอนเมื่อใดที่ข้างนอกทึบมากจนเกินไปข้างในก็อาจจะรู้สึกทึบเราก็ยังอยากจะมองทะลุได้เหมือนกันตอนเนี้ยมันเลยต้องบาลานซ์พอสมควรครับสำหรับระแนงอลูมิเนียมลายไม้ที่บ้านหลังนี้เลือกใช้นะครับก็จะเป็นของแบรนด์เฟรมไลน์นะครับซึ่งเป็นผู้นำนวัตกรรมผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมตกแต่งอาคารในงานสถาปัตยกรรมนะครับโดยมีประสบการณ์ยาวนานกว่า25ปีเลยนะครับการที่เราเลือกใช้อลูมิเนียมกับงานฟาซาดภายนอกเนี่ยจะมีข้อดีกว่าการเลือกใช้ไม้จริงเพราะเป็นวัสดุที่มีความทนทานสูงต่อสภาพอากาศทั้งแดดฝนแถมบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านพักตากอากาศริมทะเลนะครับก็มีโอกาสจะเจอกับไอเกลือทะเลอีกด้วยการที่เขาเลือกใช้เป็นระแนงอลูมิเนียมเส้นตั้งแบบนี้นะครับนอกจากที่จะช่วยสกรีนแล้วก็สร้างความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือจะช่วยให้อาคารดูสูงโปร่งมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งสถาปนิกเนี่ยจะเลือกเป็นอลูมิเนียมลูเวอร์รุ่น Tube Series สีไททีกนะครับจุดเด่นของอลูมิเนียมเฟรมไลน์เลยเนี่ยเราจะเห็นว่าลายไม้ของเขาเนี่ยจะดูเหมือนจริงนะครับก็จะดูเหมือนเป็นวัสดุธรรมชาติเลยฮะทางเฟรมไลน์เนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีการสร้างลายไม้บนพื้นผิว3มิติจากประเทศอิตาลีที่เรียกว่า powder on powder นะครับโดยในการผลิตเนี่ยเขาจะมีการพ่นสีผงรองพื้นก่อนจากนั้นก็พ่นสีผงลวดลายไม้ทับอีกชั้นหนึ่งครับแล้วก็นำเข้าเตาอบด้วยความร้อนสูงจะทำให้สีทั้ง2ชั้นเนี่ยมันหลอมประสานเป็นเนื้อเดียวกันเราก็จะได้ผิวลายไม้ที่มีมิติและสัมผัสใกล้เคียงธรรมชาตินะครับพร้อมความทนทานสูงทนรอยขีดข่วนแล้วก็ไม่ซีดจางง่ายแม้เราใช้ภายนอกครับซึ่งระบบ powder on powder เนี่ยจะแตกต่างจากระบบลายไม้ทั่วไปที่เป็นเพียงการพิมพ์ลวดลายด้วยสีหมึกบนผิวเรียบนะครับก็อาจจะทำให้มิติของผิวสัมผัสเนี่ยมันไม่เทียบเท่าดังนั้นแล้วระบบ powder on powder เนี่ยก็จะเหมาะกับงานสถาปัตยกรรมระดับ high end นะครับที่ต้องการทั้งความสวยงามและความทนทานในระยะยาวด้วยคุณภาพและความละเอียดของพื้นผิวครับเฟรมไลน์ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากผู้ผลิตสีชั้นนำนะครับทำให้มั่นใจได้ว่าในทุกขั้นตอนของกระบวนการทำสีเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดพร้อมกับการรับประกันงานเคลือบสีที่นานถึง10 ปีเลยครับครอบคลุมทั้งเรื่องสีซีดจางความเงางามและการหลุดลอกของชั้นสีทำให้เจ้าของบ้านมั่นใจได้เลยนะครับว่างานฟาซาดภายนอกจะยังคงความสวยงามในระยะยาวนอกเหนือจากระแนงอลูมิเนียมแล้วทางแบรนด์เฟรมไลน์เขายังมีผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมตกแต่งฟาซาดอาคารอีกหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งอลูมิเนียมคอมโพสิตแผงบังแดดอลูมิเนียม
ฝ้าอลูมิเนียมและผลิตภัณฑ์ตกแต่งอาคารอื่นๆอีกมากมายถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับสามารถไปดูของจริงได้ที่บริษัทเฟรมไลน์นะครับก็จะอยู่ตรงถนนเลียบด่วนกาญจนาพิเศษกใกล้ๆกับเมกะบางนานะครับหรือไปดูข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้นะครับตามคอนแทคที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับเข้ามาแล้วสวนน้ำตกสวยมากครับก็จะจัดเต็มจริงๆถ้าสมมติเปิดประตูเข้ามาปุ๊บแบบตรงๆนะfirst impression เนี่ยเราอยากให้เห็นทะเลก่อนเป็นเส้นขอบฟ้าสกายไลน์เนาะพอห้องนั่งเล่นที่ชั้น1จะเป็นก้อนกระจกทั้งหมดเลยมองก็จะมองทะลุตอนแรกอาจจะยังไม่ค่อยเห็นตัวน้ำตกเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีผนังลิฟต์มีอะไรพวกนี้กันแล้วพอเดินก้าวมา929ก็จะเปิดวิวระเบิดออกเป็นส่วนน้ำตกเนาะแต่ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นลักษณะเหมือนโถงทางเดินยาวๆซึ่งมันก็จะเหมือนนำสายตาเราไปด้วยนะใช่วิวของทางเดินก็จะเห็นเป็นทะเลครับแล้วก็แยกเป็นปีกซ้ายขวาซ้ายปุ๊บเจ้าของบ้านกลับเข้ามาถ้าไม่ได้เข้าไปในโซนริมหน้าหาดก็จะขึ้นข้างบนเลยแล้วก็จะเป็นโถงบันไดแล้วก็โถงลิฟต์แล้วก็จะมีที่นั่งใต้พื้นที่บันไดสำหรับมองไปทางฝั่งน้ำตกแล้วพอเราเดินเข้าไปในโซนนี้ทางด้านหน้านะครับก็จะเป็นส่วนห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องทำงานที่ผู้หญิงกับห้องครัวไทยแล้วก็แนวด้านขวาที่เราเห็นเป็นกำแพงกั้นตรงนี้ทั้งหมดก็จะเป็นส่วนของพื้นที่อเนกประสงค์เช่นฟิตเนสห้องเก็บของห้องเก็บรองเท้าแล้วก็ห้องนอนแขก2ห้องก็จะแพ็คอยู่ในฝั่งด้านนี้ซึ่งเขาก็จะมีวิวต้นไม้ของเขาเองส่วนตัวครับโอเคฮะงั้นเดี๋ยวให้อาร์ตพาไปดูส่วนน้ำตกกันนะครับได้เป็นสวนน้ำตกที่แบบอลังการจัดเต็มมากเลยฮะร่มรื่นเนาะครับลองคิดย้อนไปส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าการสร้างบ้านที่แบบมันมีวิวทะเลอยู่แล้วจริงๆก็ดูเหมือนน่าจะเพียงพอแล้วนะเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนที่อาร์ตบอกว่ามันมีสวนน้ำตกแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแนวคิดที่พิเศษเหมือนกันที่แบบโหยังมีความตั้งใจที่จะทำสวนน้ำตกเพิ่มเข้ามาอีกในบ้านหลังนี้ทั้งที่เรามีทะเลให้อยู่แล้วคือด้วยบริบทเนี่ยเจ้าของบ้านก็ชอบธรรมชาติอยู่แล้วเนาะแต่ว่าไอเดียแรกยังไม่ได้อยากจะมีสวนน้ำตกหรอกเราก็อยากจะมีบ้านที่ล้อมขอดปกติเนี่ยแหละจนกระทั่งเรา develop ตัว planning เราก็รู้สึกว่าพอบ้านมันออกมาในลักษณะความเป็น tropical เนี่ยเราอยากดึงความเป็น tropical ใส่เข้ามาเพราะว่าทะเลอาจจะไม่ได้ชูโจทย์ของความ tropical แต่น้ำตกกับธรรมชาติสวนต้นไม้แบบ tropical เนี่ยมันน่าจะช่วยให้บ้านดูร่มรื่นขึ้นมันเลยเป็นที่มาว่าเราสร้างบ้านเป็นเหมือนลักษณะตัวยูล้อมขอดน้ำตกที่สำคัญคือพยายามสร้างโจทย์ให้ตัวเองยากขึ้นเรื่อยๆคือบ้านโดยทั่วไปปกติถ้าบ้านที่ติดทะเลส่วนใหญ่เราก็จะออกแบบวิวทะเลคือวิวหลักเนาะหลังนี้ก็เป็นอย่างนั้นแต่เรารู้สึกว่าด้วยขนาดของที่ดินหน้ามันไม่ได้กว้างมากมันจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังนั้นถ้าเราโฟกัสว่าต้องเห็นทะเลเป็นหลักมันจะมีห้องบางส่วนที่ไม่เห็นทะเลเพราะว่าบ้านหลักพันตารางเมตรพันกว่าตารางเมตรเกือบ 2,000 ไม่มีทางที่จะเห็นทะเลได้จริงมันก็จะต้องเป็นเห็นแค่ฝั่งเดียวฝั่งที่ติดทะเลก็เลยสร้างโจทย์ที่ท้าทายขึ้นก็คือเฮ้ยถ้างั้นเราสร้างสวนขึ้นมา tropical garden มี pocket garden กระจายอยู่ทุกชั้นเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูแล้วก็มีวิวสระว่ายน้ำแล้วเราก็สร้างโจทย์ว่าทุกห้องต้องมีอย่างน้อย2วิวเสมออีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกก็คือการที่อาร์ตดีไซน์ให้ภายในบ้านเองมันก็จะมีกระจกหลายๆส่วนแล้วก็สามารถจะมองโฟลว์ทะลุได้หมดเลยก็เป็นส่วนที่ทำให้เราสามารถได้ประโยชน์จากตัวส่วนนี้ด้วยต้องเลยวิวทะเลก็ยังเป็นหัวใจหลักของเราเนาะเพราะว่ามันเป็นหัวใจที่เราซื้อที่แปลงนี้ฝั่งด้านติดทะเลทั้งหมดผนังรอบด้านส่วนใหญ่เลยเป็นกระจกหมดเราก็วางห้องที่ต้องการความเป็นส่วนตัวน้อยที่สุดเพื่อให้มองทะลุไปได้ห้องที่ต้องการความเป็นส่วนตัวจะอยู่ฝั่งด้านหน้าถนนครับคือถึงแม้เดินขึ้นบันไดเงี้ยก็ยังจะทะลุไปเห็นทะเลได้แล้วก็เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงวางน้ำตกที่จุดนี้ด้วยเพราะว่าเวลาเดินขึ้นบันไดถ้าแกสังเกตบันไดมันก็จะมีความสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันล้อไปกับความสูงของน้ำตกดังนั้นเวลาเราขึ้นบันไดมันก็จะเห็นน้ำตกในมุมที่อยู่ระดับ normal eye view แล้วก็เป็น bird eye view สูงขึ้นเรื่อยๆพอขึ้นไปข้างบนก็จะมีเนี่ยที่เรายืนอยู่สะพานมีสะพานลอยข้ามอยู่บนน้ำตกเวลามองลงมาก็จะเหมือนเห็นน้ำตกแบบ top view
คือเดี๋ยวถ้าเกิดเราขึ้นไปดูก็จะเห็นว่าเหมือนตัวบ้านมันก็จะแบ่งเป็นด้านหน้าด้านหลังแล้วสะพานจะเป็นตัวเชื่อมอย่างนี้ใช่ไหมใช่ซึ่งทุกครั้งที่เราเดินผ่านสะพานเนี่ยก็จะเห็นน้ำตกเต็มเลยใช่นั่นคือหัวใจของบ้านหลังนี้เลยครับซึ่งสะพานเนี่ยมีทั้งชั้น2ชั้น3เลยด้วยเนาะมีชั้น2ชั้น3สะพานตั้งแต่ชั้น2ขึ้นไปชั้น3เนี่ยครับจะเห็นวิวทั้งหมด3วิวหลักก็คือน้ำตกทะเลแล้วก็สระว่ายน้ำโอเคครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคนอยากมีสวนน้ำตกแบบนี้อาร์ตมีแง่คิดหรือว่ามีมุมมองอะไรที่แบบอยากบอกเขาบ้างไหมให้เรื่องของการดูแลรักษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งเนาะถ้าสมมติเราจะมาในลักษณะของสวนน้ำตกแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการดูแลรักษาการเปลี่ยนระบบกรองใส่กรองยิ่งถ้าสมมติเราเลี้ยงปลาครับก็อาจจะต้องดูแลมันหน่อยแต่ว่าไม่ได้ยากจนเกินไปแต่สิ่งหนึ่งที่อยากฝากเจ้าของบ้านถ้าบางคนเห็นสวนน้ำตกก็ชอบต้องเข้าใจธรรมชาติของมันตอนที่เราปลูกวันแรกเนี่ยเราเอามอสลงตามจุดต่างๆเดี๋ยวมันก็ตายบางจุดก็รอดบางจุดก็ขึ้นหรือบางจุดก็ขึ้นได้ดีแล้วเดี๋ยวธรรมชาติระบบนิเวศมันจะสร้างตัวของมันขึ้นมาใหม่จุดที่ขึ้นได้ดีมันก็จะขึ้นจุดที่ขึ้นได้แล้วตายมันก็จะมีส่วนอื่นเข้ามาทดแทนเช่นมอสหายไปก็จะเป็นโขดหินที่เห็นหินสวยๆแทนต้องเข้าใจธรรมชาติตรงนี้แหละอย่าไปคาดหวังว่าต้องเนียบแต่ถ้าสมมติชอบแบบไม่มีตะไคร่เลยส่วนน้ำตกอาจจะไม่ตอบโจทย์อาจจะเป็นบ่อน้ำแทนอะไรเงี้ยเป็น reflection pool สวยๆแทนครับโอเคครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาร์ตมีเล่าให้ฟังก็คือการครีเอทสวนน้ำตกตรงนี้เนี่ยมันมีส่วนในการช่วยสกรีน privacy ระหว่างเรากับเพื่อนบ้านด้วยใช่หลังกำแพงน้ำตกเนี่ยครับกับพุ่มไม้เนี่ยจริงๆคือรั้วบ้านเราแล้วนะแล้วก็เป็นฝั่งของเพื่อนบ้านเลยซึ่งสร้างมาเกือบชิดที่ดินของเรานะต้องบอกก่อนที่ดินแปลงนี้จริงๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเพื่อนบ้านหลังนี้แหละตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วพอดีเจ้าของบ้านทั้งสองเป็นเพื่อนกันเราเพื่อนสนิทกันเราก็เลยมองว่าถ้างั้นเราเอาฟาสาดต้นไม้นี่แหละใส่เข้าไปแทนเพื่อนบ้านก็แฮปปี้เจ้าของบ้านก็แฮปปี้ถ้ามองจากมุมนั้นถ้าแกสังเกตดีๆต้นไม้หลังรั้วเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ของเพื่อนบ้านนะเขาก็ปลูกเมื่อใดที่เราแชร์ต้นไม้เขาแชร์กลับคืนมาหาเรามันก็คือเปิดประโยชน์ทั้งคู่แทนที่เราสร้างกำแพงทึบเพื่อนบ้านก็สร้างกำแพงทึบมันก็ทึบกันไปหมดครับโอเคครับเดี๋ยวให้อาร์ตพาไปดูส่วนรับแขกแล้วก็กินข้าวครับได้ครับก็นั่งได้ทั้งวันเหมือนกันนะชิลนะง่วงนะง่วงแล้วไปเช้าตื่นแต่เช้าเลยมารายการคือตอนแรกอาร์ตบอกว่านี่คือเป็นเหมือนห้องรับแขกก่อนกินข้าวแต่ feeling จะบอกว่าเป็น living ก็ได้เจ้าของเขาก็มี requirement เลยป่ะครับว่าเขามีแขกมาเยี่ยมมาอะไรเยอะส่วนหนึ่งก็จะเป็นอย่างนั้นก็คือเราก็พยายามจัดระบบการใช้ชีวิตให้เขาด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าแขกมาเวลาเราทำบ้านพักอาศัยส่วนใหญ่เราจะเห็นภาพอยู่แล้วถ้าไม่สนิทมากบางทีก็ไม่ได้อยากจะให้เข้าไปในจุดที่เป็นส่วนตัวจนเกินไปเลยมีการแยกเลเวลของพื้นที่รับแขกออกเป็น 2-3 ส่วนด้วยกันอันนี้คือส่วนหลักส่วนแรกเลยก็คือพื้นที่เรียกว่ารับแขกแบบสาธารณะเพื่อนมาใครมาอะไรก็จะใช้ตรงนี้เป็นหลักมีพื้นที่ทานข้าวต่อเนื่องกับครัวไทยพื้นที่นั่งเล่นคุยกันต่อเนื่องไปกับหน้าหาดหรือมีพื้นที่ระเบียงแล้วก็มีพื้นที่โรยกรวดด้านหน้าที่สมมติเวลากลางคืนมีปาร์ตี้กันที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยพอเราเปิดปุ๊บโฟลมแบบดีเลยได้ยินเสียงทั้งเสียงน้ำตกด้วยแล้วก็เสียงชายหาดด้วยครับคือมันก็เป็นการนั่งมองวิวทะเลได้โดยที่มันไม่ร้อนไม่อะไรแล้วใช่ครับที่เชื่อมต่อกันก็คือด้านข้างอย่างที่อาร์ตบอกมันมีห้องนอนแขก2ห้องด้วยใช่สมมติถ้าทีว่าชั้น1มันเป็นเหมือนมีความพับลิกหน่อยเลยก็ได้ใช่ไหมใช่เราวางโซนนิ่งของบ้านเนี้ยหลักๆเป็น3โซนโซนเนี้ยคือโซนของพื้นที่สาธารณะหรือแขกห้องนอนแขกสามารถเดินไดเรกจากห้องตัวเองเนี่ยออกสระว่ายน้ำได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าตัวบ้านเพราะเวลาสมมติไปว่ายน้ำหรือเล่นหาดทรายตัวเปียกๆปุ๊บสามารถเดินเข้าไปล้างตัวในห้องตัวเองได้โดยไม่ต้องมาผ่านส่วนนี้ก็คือมันจะมีประตูที่เข้าจากด้านข้างบ้านด้านข้างเป็นกระจกบานสไลด์แล้วก็ออกแบบเป็นลักษณะเหมือนบีทฟอนต์วิลล่าตัวห้องนอนของพี่เจ้าของบ้านข้างบนก็จะเป็นพูลวิลล่าก็จะแยกฟังก์ชันกันอย่างนี้แล้วก็ส่วนของลูกชายที่อยู่ชั้น3ก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าคนอื่นนิดนึง
เหมือนแต่ละโซนจบด้วยตัวของมันเองเลยมีพื้นที่รับแขกห้องนอนพื้นที่รับแขกห้องนอนพื้นที่รับแขกห้องนอนแยก3ชั้นซึ่งข้อดีก็คืออย่างที่เราเห็นโถงบันไดโถงลิฟต์มันอยู่ข้างหน้าแล้วด้วยนะใช่ดังนั้นเวลาถ้าพี่เจ้าของเขาอยากจะตรงขึ้นก็ขึ้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาปนกับบริเวณโซนนี้ด้วยใช่ครับหลังเนี้ยจัดการเรื่องระบบความเป็นส่วนตัวของสมาชิกทุกคนในครอบครัวเจอกันได้หรือแยกเด็ดขาดออกจากกันคนละฟอร์เลยอะไรเงี้ยครับโอเคครับแล้วก็ให้อาร์ตพูดถึงครัวไทยนิดนึงฮะจริงๆก็เป็นมุมนึงที่เราชอบนะเพราะมันก็เป็นจุดที่เหมือนกับว่ามันเชื่อมต่อกับน้ำตกเลยใช่คือพี่เจ้าของบ้านพี่ผู้หญิงเนาะชอบทำอาหารอยากได้ห้องครัวที่สามารถระบายอากาศได้โดยรอบโดยไม่ต้องใช้เครื่องดูดฟันเป็นหลักเพราะว่าอาหารไทยบางทีเนี่ยการระบายอากาศด้วยการเปิดหน้าต่างได้ก็จะดีเราก็เลยออกแบบห้องครัวไทยเนี่ยเป็นเหมือนศาลาที่สามารถเลื่อนกระจกได้โดยรอบในเมื่อเรามีสวนน้ำตกแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะดีนะเวลาเจ้าของบ้านใช้เวลาเป็นชั่วโมงทำกับข้าวแล้วห้องครัวพื้นที่ทำกับข้าวนั้นลอยอยู่กลางสวนน้ำตกมันเลยเป็นที่มาว่าเอาครัวไทยเนี่ยไปวางอยู่ในสวนน้ำตกแล้วก็เปิดกระจกแบบเปิดมุมแล้วก็สามารถเปิดกระจกเลื่อนได้หมดได้ยินเสียงน้ำตกเวลาทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นบริบทที่ค่อนข้างลงตัวเลยใช่เรารู้สึกว่ามันดูบรรยากาศดีดูน่าใช้งานมากแต่ว่าส่วนลักษณะที่เป็น living dining pantry ที่เป็นแบบ open plan เนี่ยเดี๋ยวชั้นบนเราก็มีจะได้เห็นกันแล้วก็บอกทุกคนก่อนเลยว่าตอนแรกเนี่ยมาเห็นมุมนี้ก็รู้สึกว่าวิวดีแล้วแต่เดี๋ยวขึ้นไปชั้น2เนี่ยโหวิวมันยิ่งสุดยอดไปอีกงั้นเดี๋ยวให้อาร์ตพาขึ้นไปชั้น2นะโอเคได้เลยครับตรงนี้ก็คือที่เมื่อกี้เราเห็นมันจะเป็นสะพานบนชั้น2ใช่ไหมครับโอ้แล้วก็มองไปเห็นวิวสวนน้ำตกสวยเลยครับก็จะเป็นกระจก2ฝั่งด้านนี้มองไปเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็เห็นต้นไม้ที่อยู่ลอยอยู่บนชั้น2โอ้มองลงไปฝั่งด้านนี้ก็จะเห็นพื้นที่สวนน้ำตกเหมือนกันครับเมื่อกี้ตอนชั้น1กับชั้น2จะมีความรู้สึกเดียวกันก็คือมันก็จะมองทะลุไปได้หมดเลยนะจริงๆเหมือนกับว่าการวางห้องมันจะมีความกระจายตัวออกกระจายตัวแล้วเราก็สามารถจะเหมือนเห็นการซ้อนกันใช่หรือมุมมองมันก็จะมีความแบบเปลี่ยนแปลงไปใช่ด้วยบ้านสเกลเกือบ 2,000 ตารางเมตรเนี่ยถ้าสมมติว่าเราสร้างบ้านแล้ววางตุ้มเดียวเข้าไปในไซส์ที่ดินบ้านมันจะตันมากเลยแล้วก็อย่างที่บอกแกบเนาะว่ามันก็จะเสียประโยชน์เรื่องวิวแล้วก็ยังไม่นับเรื่องของการระบายอากาศเรื่องลมเราอยากได้ลมทะเลแต่ในห้องตอนเนี้ยที่แกเห็นคือมันแยกก้อนออกจากกันหมดเลยจริงๆแล้วทุกส่วนของเลเยอร์ผนังแทบจะไม่ชนกันเลยเราไม่เรียกว่าห้องเราเรียกว่าโซนนิ่งกับก้อนเช่นก้อนห้องนั่งเล่นก้อนห้องนอนใหญ่ก้อนด้านหลังตรงนั้นก็จะมีก้อนห้องดูหนังฟังเพลงครับในพื้นที่นะของชั้น2ก็จะมีหมดเนี่ย3ก้อนหลักก้อนแต่ว่าถ้าเราจะแบ่งให้เป็นโซนง่ายๆก็คือก็จะมีก้อนที่อยู่ด้านหน้าฝั่งติดถนนกับก้อนด้านหลังที่เป็นติดทะเลนะครับแล้วก็มีสะพานลอยนี่แหละที่เชื่อมตรงกลางเป็นตัวเชื่อมห้องดูหนังฟังเพลงเนี่ยด้วยลักษณะห้องดูหนังเนี่ยจริงมันไม่ได้ต้องการกระจกใหญ่อยู่แล้วเพราะเป็นเรื่องของการดูดซับเสียงด้วยแล้วก็กันเสียงที่ออกไปหาเพื่อนบ้านหรือว่าเสียงจากภายนอกเข้ามาด้านในมันก็เลยเหมาะที่จะไปอยู่ด้านที่เป็นผนังทึบแต่ว่าเราก็มีสวนแทรกเข้าไปทั้ง2ฝั่งเปิดกระจกซ้ายฝาที่เป็น private garden ของตัวเองของห้องดูหนังโอเคครับซึ่งจริงๆเมื่อกี้ตอนที่เราขึ้นมาจากบันไดเนี่ยมันก็จะแยกไปห้องดูหนังฟังเพลงก็ได้แยกไปห้องนอนหลังก็ได้แล้วก็มาจนถึงส่วนของสะพานลอยตรงนี้ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้อาร์ตพาไปดูส่วนของเมนลิฟวิ่งก่อนแล้วกันนะครับได้เลยครับพาเข้ามาในส่วนของ Main Living แล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีฟังก์ชันทั้ง Living Dining แล้วก็ Pantry อยู่ด้วยใช่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยวิวมันจะเห็นเป็นแบบทะเลในอีกระดับหนึ่งนะมันก็จะเริ่มไกลขึ้นมองได้ไกลขึ้นแล้วก็เห็นยอดต้นมะพร้าวเยอะขึ้นซึ่งนอกจากพื้นที่ภายในก็จะมีส่วนของระเบียงข้างนอกด้วยนะครับก็จะเป็นระเบียงยื่นซึ่งตัวนี้แหละก็คือพื้นที่ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนชายคาให้กับห้องข้างล่าง
เรื่องของงานดีไซน์ถ้าแคปสังเกตดูดีๆจะเห็นพาร์ทหนึ่งเนี่ยคือโอเพนเลยฝนแดดลงได้กับอีกพาร์ทหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยยังอยู่ใต้ชายคาซึ่งชายคาที่ยื่นออกไปเนี่ยจริงๆคือห้องนอนชั้น3ข้างบนนี่แหละยื่นออกไปทำหน้าที่เหมือนชายคาดังนั้นระเบียงเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็น outdoor และ indoor แล้วก็พยายามเล่น material ของไม้สักที่ไหลจากด้านนอกเข้าสู่ด้านในทะลุออกไปสู่ด้านนอกมันจะรู้สึกว่าห้องใหญ่ขึ้นเพราะว่าระนาบของฝ้ามันนำสายตาแล้วผนังพอมันเป็นกระจกแล้วเวลาเรามองฝ้าข้างในมันต่อเนื่องไปข้างนอกโดยปุ๊บห้องมันจะรู้สึกเหมือนใหญ่ขึ้นจริงครับอันนี้ก็ส่งผลต่อการรับรู้ได้ตรงนะใช่แล้วเราว่าในแง่ของความต่อเนื่องอย่างเมื่อกี้ตอนเราเดินตามโถงสะพานมาเนี่ยครับอาร์ตก็ทำให้มันต่อเนื่องกันมาเลยนะใช่ต่อเนื่องเป็นชิ้นเดียวกันไปหมดเลยครับโดยภาพรวมแล้วชั้นเนี่ยจริงๆคือบ้านอีกหลังหนึ่งเลยของเจ้าของบ้านเพราะว่าเจ้าของบ้านพี่ทั้ง2คนเนี่ยจะทำงานที่บ้านเป็นหลักพี่ผู้ชายก็จะทำงานในห้องทำงานของตัวเองเนาะแล้วก็พี่ผู้หญิงก็จะเป็นแม่บ้านดูแลความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ทำอาหารดังนั้นในพาร์ท2เราอยากให้ครีเอทเหมือนลักษณะเป็นเหมือนพูลวิลล่าที่มีฟังก์ชันที่สมบูรณ์แบบในตัวของมันเองก็คือมีความเป็นส่วนตัวสูงแล้วก็เจ้าของบ้าน daily use ใช้งานได้ทุกวันโดยประจำพอเราวางโซนนิ่งแบบนี้แล้วเจ้าของบ้านอัปเดตเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมาถูกทางจริงเจ้าของบ้านตื่นเช้ามาปุ๊บลงว่ายน้ำก่อนเลยว่ายน้ำเสร็จปุ๊บเดินเข้าห้องน้ำตัวเองเพราะมันโดนออกแบบมาลักษณะแบบพูลวิลล่าอยู่แล้วห้องนอนตัวเองเดินลงสระได้อาบน้ำเสร็จสามารถเดินจากข้างในมาที่ห้องรับแขกก็ได้หรือจะเดินผ่านสวนที่อยู่ชั้น2ก็ได้มาที่ห้องรับแขกเพื่อทานอาหารเช้าพี่ผู้หญิงก็จะเตรียมอาหารเช้าอย่างที่บอกครับข้างล่างจะเป็นครัวไทยแต่เวลาช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงเตรียมอาหารเราจะมาเตรียมก็คือตรงนี้เลยครัวนี้แบบอาหารฝรั่งครัวแบบครัวฝรั่งแล้วก็สามารถนั่งทำงานที่พื้นที่โต๊ะทำงานได้แล้วก็เห็นวิวสระว่ายน้ำเห็นวิวทะเลโดยรอบแล้วก็ห้องทำงานผู้ชายเราก็เลยวางไว้ในพื้นที่ชั้นนี้ด้วยเหมือนกันซึ่งสามารถใช่ครับห้องนี้สามารถ connect เข้าไปที่ห้องทำงานเขาได้ห้องทำงานพี่ผู้หญิงคือห้องครัวชั้นล่างเห็นน้ำตกชั้นบนเห็นทะเลแล้วก็มองไปเห็นยอดต้นไม้แล้วก็เห็นน้ำตกข้างล่างเหมือนกันอันนี้ก็คือพื้นที่ทำงานพี่ผู้หญิงจริงก็ถือว่าเป็น1ห้องที่มันมองวิวได้ครบเลยใช่ครับตอนนี้ก็ให้อาร์ตพาออกมานะครับจะเห็นว่าส่วนของ Living Dining Country เนี่ยมันจะเชื่อมออกมายังส่วนของซังเคนแล้วก็สระว่ายน้ำได้ใช่ครับซึ่งจริงๆการจะลงสระเนี่ยมันก็ไม่ได้ลงได้แค่ทางนี้ทางเดียวนะครับมีลงได้3ทางตรงนี้ที่เรายืนตรงนี้ก็จะเป็นซังเคนเนาะเผื่อเวลาเพื่อนๆมาหรือเจ้าของบ้านอยากเปลี่ยนบรรยากาศไม่อยากนั่งริมหน้าหาดมันหลบมุมคนละองศากันบางครั้งตรงนี้ร้อนก็ไปอยู่ข้างหน้าร้อนกลับมาอยู่ตรงนี้แล้วเวลาลงสระระเบียงข้างหน้าสามารถเดินลงสระได้เลยมีบันไดเดินลงพาร์ทนี้ก็สามารถกระโดดลงสระได้เลยเหมือนกันแล้วเผื่อเอาของมาวางมาทานอาหารกันริมสระแล้วก็สามารถเดินอ้อมไปทางนี้ปุ๊บจากห้องนอนหลักก็เดินลงสระได้เหมือนกันลงได้ทั้งหมด3ทางแล้วลักษณะสระก็จะเป็นแนวยาวเนาะใช้แบบเป็นแลบพูลออกกำลังกายแล้วมองไปด้านนู้นก็จะเห็นทะเลครับซึ่งจริงฟีลลิ่งมันจะเหมือนที่อาร์ตบอกเลยเป็นแบบพูลวิลล่าเลยนะใช่ซึ่งตอนแรกอาร์ตก็มีแนวคิดอยู่แล้วว่าเราจะเอาสระขึ้นมาไว้ชั้น2เลยใช่ไหมใช่ไม่ได้มีไอเดียว่าสระควรอยู่ชั้น1หรืออะไรยังไงคือเจ้าของบ้านเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยเป็นหลักอยู่แล้วเกือบจะ24ชั่วโมงเราก็มองว่าอยากให้เหมือนฟีลลิ่งตื่นเช้ามาปุ๊บกระโดดลงสระได้เลยดังนั้นการที่เอาสระขึ้นไปไว้ชั้นล่างหรือว่าไปอยู่ชั้นบนเนี่ยครับบางทีมาเสียลำดับขั้นในการใช้งานมันแล้วมันก็จะจบด้วยการที่ขี้เกียจแล้วก็คือทุกคนอาจจะมองว่ามันแค่ชั้นเดียวเองแต่ว่าเราว่ามันเชื้อเชิญกว่าเยอะนะเพราะมันใกล้มากๆใกล้ห้องนอนสุดแล้วถ้าคนเข้าใจพฤติกรรมของเจ้าของบ้านนะครับเวลาแม้ตอนเช้าตื่นมาอยากจะว่ายน้ำโอ้ต้องนุ่งผ้าเช็ดตัวหรือว่ายน้ำเสร็จตัวเปียกๆขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนชุดมันจะไปจบด้วยการขี้เกียจจริงๆความง่ายความสะดวกมันต่างกันเยอะมันต่างกันเลยแล้วก็ถ้าจะต้องทำทุกวันเนี่ยอันนี้ยิ่งเห็นผลอันนี้คือพาร์ทแรกเนาะแล้วก็อันที่2ก็คือเรื่องความเป็นส่วนตัวอันนี้สำคัญถ้าเราสระวางชั้น1ปุ๊บสิ่งที่เราจะเสียไปก็คือวิวของทะเลผิวน้ำของทะเลเวลาเราว่ายไปแล้วเกาะขอบเนี่ยมันจะเห็นพื้นดินกับทรายเป็นหลักมากกว่าแล้วก็จากบ้านเนี้ยเห็นหาดก็จริงแต่ก็ไม่ได้ไปติด
หาดหรือทะเลแบบ 100% มันจะมีทางเดินที่เป็นทางเดินส่วนกลางของหมู่บ้านขวางอยู่ดังนั้นถ้าเราทำสระลงไปที่ระดับพื้นหาดเลยอ่ะเวลาคนในหมู่บ้านเดินออกกำลังกายเช้าๆเนี่ยเขาก็จะมองเห็นดังนั้นด้วยบริบทแล้วอันเนี้ยตอบโจทย์กว่าครับตอนนี้อาร์ตก็พามาตรงนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าด้านหลังนี่คือห้องนอนแล้วใช่แล้วก็มีประตูบานเลื่อนที่เปิดออกมาก็คือลงสระได้เลยลงสระได้เลยเข้าออกทางนี้ได้เลยครับซึ่งจริงๆห้องนอนก็สามารถจะเข้าจากตรงใกล้ๆโถงบันไดได้ด้วยใช่ถ้าสมมุติว่ากลับบ้านมาตามปกติไม่อยากจะออกมาด้านนอกก็คือเดินจากโถงบันไดนี่แหละก็ได้เล็กเข้าที่ห้องนอนได้เลยครับซึ่งฟังก์ชันภายในห้องนอนเนี่ยอาร์ตมีดีไซน์ไว้ยังไงบ้างฮะเหมือนห้องนอนปกติทั่วไปแหละเนาะก็คือมีพื้นที่ส่วนนอนห้องน้ำห้องน้ำก็จะมีแยกส่วนแห้งส่วนเปียกแล้วก็มีอ่างอาบน้ำที่สามารถมองเทควิวสระว่ายน้ำแล้วก็ทะเลได้แล้วก็มีพาร์ทที่เป็นห้องแต่งตัวแยกเป็น3โซนหลักด้วยกันมีดีไซน์อย่างนึงของห้องนอนที่น่าสนใจก็คืออาจจะใช้เป็นไม้แบบทั้งพื้นผนังแล้วก็ฝ้าเลยใช่ไหมใช่ครับเจ้าของบ้านชอบไม้อยู่แล้วในฟีลลิ่งของห้องนอนเราก็เพิ่มความ tropical มากขึ้นกว่านั้นก็คือพื้นก็เป็นไม้สักผนังประตูต่างๆก็เป็นไม้สักรวมถึงหัวเตียงรวมถึงฝ้าเพดานแล้วก็มีเล่นไฟลืบนิดนึงสร้างบรรยากาศครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นฟาสาดที่เหมือนกับทางฝั่งด้านหน้าเลยเพียงแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของบานเฟียมแล้วก็เปิดปิดได้ด้วยการควบคุมรีโมทใช้มอเตอร์ใช้รีโมทไฟฟ้าเพราะว่าพาร์ทส่วนนี้เป็นบานใหญ่พอสมควรเลยที่จริงทั้งผนังเนี่ยเปิดได้หมดเลยครับแต่ตอนนี้เราปิดไว้บางส่วนเราเปิดแค่ส่วนที่เป็นห้องนอนห้องน้ำก็เปิดได้ปิดได้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมดมันไม่ใช่แค่ความเป็นส่วนตัวอย่างเดียวนะระแนงพวกนี้สามารถกันในลักษณะเรื่องของความปลอดภัยได้ซึ่งอันนี้ก็ยังคงเป็นตัวระแนงอลูมิเนียมลายไม้ของทางเฟรมไลน์เหมือนกันนะครับตัวสีตัวลายก็เราก็ต้องมาเลือกพยายามเทียบกับเฉดของไม้สักที่เรามีแต่เราก็ไม่พยายามให้สีมันเหมือนกัน 100% เพราะเราไม่ได้อยากให้ทั้งหลังมันดูเป็นแบบเดียวกันเราเลือกโทนที่ใกล้เคียงกันแต่ยังพอแยกระนาบของสีได้เราอยากให้ฝ้าเพดานเป็นสีหนึ่งผนังเป็นอีกสีหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูกลืนกันไปหมดอาร์ตก็พาขึ้นมาบนชั้น3นะครับซึ่งพอเราขึ้นมาจากโถงบันไดเนี่ยมันก็จะมีเป็นห้องพระ1ห้องแล้วก็จะมีอีก1ประตูที่เปิดมาสู่พื้นที่โซนนี้เลยอันนี้คือเหมือนเป็นแบบเป็นรูฟท็อปเป็นรูฟการ์เด้นใช่รูฟท็อปก็อย่างที่แก๊ปเห็นเนาะเราก็จะมีพื้นที่ที่เป็นเหมือนพื้นที่เอาท์ดอร์ตั้งแต่ชั้น1เลยไล่ขึ้นมาชั้น3เองเนี่ยเราก็มองภาพว่าอยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแต่ละวิวเนี่ยแต่ละชั้นน่ะมันก็ไม่เหมือนกันอย่างที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยแก๊ปก็จะเห็นมองไปด้านนึงเห็นภูเขามองไปไกลๆเห็นเส้นขอบฟ้าแบบชัดเจนมองลงมาข้างล่างเห็นสระว่ายน้ำครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือห้องนั่งเล่นหรือแม้กระทั่งพื้นที่ outdoor เนี่ยสามารถรับรูปแบบของเพื่อนฝูงที่หลากหลายได้เพื่อนไม่จำเป็นต้องรู้จักกันถูกไหมครับเพราะมันคือเพื่อนของคนละกลุ่มของสมาชิกในครอบครัวดังนั้นเพื่อนลูกอาจจะมาใช้พื้นที่รูฟท็อปข้างบนเพื่อนคุณพ่อคุณแม่อาจจะอยู่ชั้น1ชั้น2อย่างเงี้ยได้สมมติเพื่อนจากข้างล่างเดินขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ผ่านพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวเลยเพราะมันก็จะผ่านแค่โถงบันไดกับลิฟต์แล้วก็เดินไดเรกมาที่ส่วนนี้ได้เลยไม่ต้องไปครอสหรือไปขั้นด้วยพื้นที่ห้องนั่งเล่นในชั้น2หรือชั้น3ทีนี้มีอย่างหนึ่งก็คือพอเรามาอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นส่วนของหลังคาเนี่ยซึ่งตอนแรกที่มองจากภายนอกเนี่ยเห็นหลังคาเป็นแบบบางๆเลยแต่เนี้ยเริ่มเห็นแล้วว่าจริงๆมันมีความหนาอยู่แล้วก็จริงๆมันจะเป็นสโลปขึ้นมามีสโลปขึ้นมาขอบข้างนอกก็จะหนาประมาณ20เซนเนาะข้างในเนี่ยอาจจะเห็นสักประมาณ60เซนเพราะจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันเริ่มมีความชันพอสมควรแต่ว่าเราใช้องศาของการมองเห็นทำให้เห็นแค่ขอบบางครับแล้วก็วัสดุด้านบนก็จะเป็นตัวชิงเกิลแต่ว่าส่วนฝ้าเองเนี่ยชั้นบนก็ยังเป็นไม้อยู่เหมือนเดิมฝ้าไม้อยู่ยังเป็นคอนเซปต์ของฝ้าไม้ทั้งหลังโอเคฮะงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้อาร์ตพาไปดูส่วนของห้องนอนลูกชายซึ่งเราก็ต้องเดินผ่านสะพานลอยเหมือนเดิมนะถูกต้องเลยครับโอเคครับแต่ก็จะเทียบเห็นแล้วว่าวิวมันต่างกับชั้น2ยังไง
วันนี้พาเข้ามาในห้องนอนมันชั้น3นะครับซึ่งเป็นห้องนอนของลูกนะใช่แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่โหแล้วว่าเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่ดีมากๆของบ้านหลังนี้นะครับก็จะอยู่เห็นทะเลเต็มๆเลยนะฮะซึ่งฟังก์ชันของห้องนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่ส่วนที่เป็นเตียงนอนอย่างเดียวมันจะมีส่วนที่เป็น living เห็นมีเหมือนเป็นเคาน์เตอร์บาร์อะไรอย่างเงี้ยนะเคาน์เตอร์บาร์มีชุดแพลนที่มีโต๊ะทำงานจุดรับแขกก็เหมือนเป็นคอนเซปต์ของเพนท์เฮาส์แหละสร้างเพนท์เฮาส์ขึ้นมาอีก1เพนท์เฮาส์แยกออกจากฟังก์ชันหลักของบ้านครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนwalk-in closet ใช่ไหมครับที่ขั้นอยู่ตรงกลางนะใช่ครับแล้วก็ค่อยมาเป็นส่วนของห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำซึ่งห้องน้ำก็สามารถลิงก์จากห้องนอนก็ได้จาก walk-in closet ก็ได้แล้วก็เห็นวิวทะเลครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดที่สามารถออกไป outdoor ได้ซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นมุมที่ไปนั่งมองวิวได้เหมือนกันนะฮะนั่งมองวิวรับลมอะไรเงี้ยได้แล้วก็ไปยืนตรงริมกระจกมองลงไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำหรือแม้กระทั่งส่วนที่เรายืนตรงเนี้ยเราก็จะเห็นเหมือนเดิมเห็นทะเลเห็นวิวซิตี้วิวแล้วก็ก้มลงไปเห็นสวนแล้วก็สระว่ายน้ำของเราเหมือนกันก็จะเปิดมุมรอบเลยแล้วก็ชายคาที่เราดีไซน์ที่ยื่นออกไปเยอะๆแกจะเห็นภาพเลยจริงๆแดดตอนนี้มันแรงมากเนาะจะสังเกตว่าเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้ผ้าม่านเลยเพราะชายคาพวกนี้มันช่วยกันแดดได้ภายในตัวเองหมดเลยครับแล้วก็ย้ำทีนึงว่าไอ้จุดที่เรายืนตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่มันยื่นออกมานะยื่นออกมาใช่ไหมที่อาร์ตบอกว่ามันลอยอยู่เลยครับหลังจากดูบ้านเรียบร้อยแล้วครับก็ชวนอาร์ตมานั่งมุมชั้น2นะครับซึ่งก็จะเป็นระเบียงที่มองไปเห็นทะเลนะมีหนึ่งคำถามที่อยากถามคือหลังจากที่ได้ดูบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเหมือนมันเป็นรูปผสมระหว่างเป็นบ้านพักตากอากาศด้วยแต่ว่าจริงๆเจ้าของเขาก็ตั้งใจจะอยู่ยาวๆไปจนเกษียณเลยนะถ้าเกิดว่าคนจะทำบ้านแบบนี้มีอะไรที่เขาควรต้องคำนึงถึงบ้างอย่างที่แกบอกถูกเลยเนาะว่าบ้านตากอากาศกับบ้านอยู่ประจำเนี่ยมันมีฟังก์ชันหรือรูปแบบในงานดีไซน์ที่มันไม่เหมือนกันเลยเอาง่ายๆแค่เราไม่พูดถึงห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนได้สามารถจุดที่คนสนใจน้อยที่สุดคือห้องเก็บของเนี่ยเอาจริงๆบ้านอยู่ประจำกับบ้านตากอากาศก็ไม่เหมือนกันแล้วนะบ้านตากอากาศคนอาจจะไม่สนใจห้องเก็บของเลยด้วยซ้ำบ้านอยู่ประจำเนี่ยอันเนี้ยห้องเก็บของคือหัวใจหลักอันหนึ่งเลยด้วยซ้ำดังนั้นจะเห็นภาพแค่อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอย่างหลังเนี้ยมันคือบ้านที่เป็นบ้านอยู่ประจำบรรยากาศแบบบ้านตากอากาศสิ่งที่เราต้องการก็คือเอาจุดเด่นของบ้านอยู่ประจำและจุดเด่นของบ้านตากอากาศเนี่ยมาผสมกันให้ลงตัวที่สุดยกตัวอย่างห้องนอนหลักเราเอาอารมณ์ของบ้านตากอากาศเป็นตัวชูโรงส่วนผสมของบ้านตากอากาศอาจจะ 80-90% เลยด้วยซ้ำออกแบบในลักษณะของพูลวิลล่าเพราะฟังก์ชันของห้องนอนกับพูลวิลล่าแทบจะไม่ได้ต่างอะไรกันเลยแต่ว่าเอาฟังก์ชันของพื้นที่แต่งตัวขนาดใหญ่ของบ้านส่วนบุคคลเนี่ยใส่กลับเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ห้องนอนที่เป็นห้องนอนแบบอยู่ประจำเนี่ยดูอยู่สบายและก็น่าอยู่ยิ่งขึ้นแต่ส่วนที่เป็นหัวใจหลักของบ้านอยู่ระยะยาวก็คือพื้นที่แบ็คออฟเฮาส์หรือส่วนเซอร์วิสต่างๆเช่นห้องแม่บ้านห้องเก็บของห้องเก็บอุปกรณ์ล้างรถห้องเก็บอุปกรณ์สวนอะไรเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยคนมองข้ามเอาง่ายๆแค่รองเท้าอย่างเดียวก็สำคัญแล้วนะใช่ใช่เลยไปพูลวิลล่าตู้รองเท้าอาจจะเล็กนิดเดียวไม่ได้สนใจแต่บ้านอยู่ประจำคนละอย่างกันเลยดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามเลือกทุกอย่างเนี่ยให้เหมาะสมในแต่บริบทของงานออกแบบแล้วก็เชื่อว่ามันจะทำให้บ้านออกมาตรงโจทย์ของเจ้าของบ้านน่าอยู่มากขึ้นแล้วก็สิ่งที่เราอยากทำในบ้านทุกๆหลังคือให้เกินจากสิ่งที่เจ้าของบ้านคาดหวังครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดคนที่เขาอยากจะมีบ้านแบบเนี้ยไปหาที่ดินต่างจังหวัดแล้วแล้วก็ยังลังเลแบบว่าในช่วงที่ยังไม่ได้แก่ก็เป็นบ้านพักตากอากาศก่อนแต่เดี๋ยววันหนึ่งพอต้องมาอยู่แล้วมันกลายเป็นบ้านที่อาจต้องอยู่ต้องใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการออกแบบยังไงไหมที่แบบมันจะเผื่อไว้ให้วันข้างหน้ามันสามารถมาใช้ได้ที่จริงอันนี้สำคัญนะเชื่อว่าสถาปนิกหลายๆท่านออกแบบได้ถ้าสมมติเจ้าของบ้านที่มีไอเดียพวกนี้คำแนะนำก็คืออยากให้บอกพวกแบบตั้งแต่เริ่มแรกเลยหลายๆหลังที่เราทำครับก็มีถึงขั้นแปลนว่าลูกโตขึ้นจะขยายครอบครัวต้องแปลนบ้านยังไงหรือไปถึงเลเวลที่เราสร้างบ้านขนาดใหญ่ขึ้นมาหลังนึงแล้วถ้าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วลูกจะต้องมาเทคโอเวอร์บ้านหลังนี้ทั้งหลังแล้วห้องนอนพ่อแม่หรือโซนของพ่อแม่เนี่ยจะคอนเวิร์ต
หรือปรับเปลี่ยนไปเป็นอะไรอันเนี้ยคุยกันได้หมดเลยครับยิ่งถ้าลงดีเทลได้เร็วเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่มันจะเอื้ออำนวยให้บ้านมันอยู่ได้ยาวไปตลอดหลังๆเวลาเราทำงานออกแบบบ้านนะครับจะเห็นว่าบ้านทุกหลังของเราจะมีความยืดหยุ่นเสมอเพราะว่าบริบทของวันนี้ที่เราคุยกับเจ้าของบ้าน5 ปีข้างหน้า10 ปีข้างหน้า20 ปียังไม่นับถึง30-40 ปีข้างหน้าบริบทมันเปลี่ยนทุกปีบ้านที่ดีคือบ้านที่ต้องยืดหยุ่นได้